วันนี้ครับลูกค้านำรถ BMW X7 เข้ามาเปลี่ยนยางชุดใหม่ครับโดยที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นั้นเป็นยี่ห้อ Michelin รุ่น Pilot Sport 4 SUV ยางคุณภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อรถ SUV โดยเฉพาะโดย BM คันนี้นะครับผมยางหน้าจะเป็นขนาด 275/35R23 ยางหลังจะเป็นขนาด 315/30R23 ซึ่งเป็นขนาดยางที่ใหญ่เพื่อรองรับน้ำหนักของรถรุ่นนี้นะครับจุดเด่นของ Michelin Sport 4 SUV นะครับคือการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับผมว่าจะเป็นถนนเปียกหรือถนนแห้งนะครับมั่นใจในการเข้าโค้งเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่เหมาะกับรถ SUV ระดับพรีเมียมอย่าง BMW X7 คันนี้เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหายางรถยนต์สำหรับรถ SUV ของคุณหรือกำลังมองหายางคุณภาพดีสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาหรือนัดหมายเข้ามารับบริการได้ที่ช่องทางในคลิปเลยครับ